ชาวอับดุลไททูบเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าชาวเอเชียอย่างเราๆนั้นรับวัฒนธรรมตะวันตกมาหลายอย่างทั้งเรื่องเสื้อผ้าอาคารบ้านเรือนแบบแผนในการใช้ชีวิตประจำวันวิทยาการความรู้ต่างๆและวัฒนธรรมแบบตะวันออกของเรานั้นจะมีอิทธิพลกับชาติตะวันตกกันบ้างหรือเปล่าคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับชินัวเซอรี่กระแสความนิยมศิลปะจีนในยุโรปที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า200ปีก่อนความงดงามแบบตะวันออกที่ดูแปลกตาสำหรับชาติตะวันตกได้ถูกนำมาผสมผสานทั้งในด้านสถาปัตยกรรมการตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในหมู่ชนชั้นสูงถึงขั้นมีการสร้างวังหรือเจดีย์แบบจีนในราชสำนักยุโรปสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของจีนที่แผ่อิทธิพลข้ามน้ำข้ามทะเลไปในหลายประเทศของยุโรปชินัวเซอรี่เป็นภาษาฝรั่งเศสมาจากคำว่าชินัวซึ่งก็คือประเทศจีนหมายถึงรูปแบบของงานตกแต่งศิลปะแฟชั่นและสถาปัตยกรรมในยุโรปที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฝั่งตะวันออกหรือประเทศต่างๆในเอเชียทั้งอินเดียอาหรับญี่ปุ่นโดยมีจีนเป็นแกนหลักไม่ได้นำเสนอแบบแผนความเป็นตะวันออกอย่างถูกต้องแม่นยำ 100% แต่ใช้จินตนาการและตีความเป็นจีนผ่านสายตาของชาวยุโรปทำให้เกิดความสวยงามที่แปลกใหม่หรือเอกโซติกเป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ช่วงเดียวกับที่สไตล์ร็อกโคโค่นั้นถือกำเนิดขึ้นมาและสอดประสานกันได้เป็นอย่างดีโดยเน้นเรื่องรายละเอียดลวดลายที่ดูวิจิตรพิสดารหักล้างกับสไตล์บาโรกที่เน้นเรื่องความสมมาตรและได้รับความนิยมมาก่อนชิโนเซอรี่และร็อกโคโค่ปฏิเสธความเรียบง่ายให้ความสำคัญกับความสุขสำราญการพักผ่อนหย่อนใจเป็นรสนิยมของชนชั้นสูงในยุคนั้นสำหรับยุโรปเอเชียโดยเฉพาะจีนนั้นเป็นดินแดนลี้ลับน่าค้นหาและอยู่ห่างไกลแม้จะมีการติดต่อค้าขายกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแต่สินค้าจากจีนในอดีตจะผ่านพ่อค้าคนกลางชาวอาหรับหรือผ่านทางเส้นทางสายไหมก่อนจะมาถึงยุโรปอย่างไรก็ตามความต้องการสินค้าจากจีนเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ไม่ว่าจะเป็นใบชาเครื่องเคลือบเครื่องเขินหยกหรือผ้าไหมล้วนได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากเป็นยุคแห่งการสำรวจทางทะเลที่ชาติตะวันตกเดินทางมายังตะวันออกมากขึ้นเพื่อเผยแพร่ศาสนาและองค์ความรู้ต่างๆพร้อมๆกับการทำการค้าโดยตรงกับจีนในยุคของราชวงศ์ชิงอันยิ่งใหญ่ในฐานะมหาอำนาจฝั่งตะวันออกชาวยุโรปต่างพากันชื่นชอบสินค้าหรูหราราคาแพงที่มาจากเอเชียแต่เรียกรวมๆกันว่ามาจากจีนชาวยุโรปที่มีฐานะและราชสำนักต่างๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษดัตช์ฝรั่งเศสหรือสวีเดนตั้งแต่พระมหากษัตริย์สมาชิกราชวงศ์และสาวสังคมชั้นสูงในยุโรปนิยมสะสมตุ๊กตากระเบื้องเคลือบจากจีนและในธรรมเนียมการดื่มชาประจำวันก็จะนิยมใช้ภาชนะอาทิจานกระปุกใส่น้ำตาลที่มาจากจีนซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหรูหราสวยงามได้รับการยอมรับจากสังคมผู้นำในการสร้างกระแสนิยมจีนในยุคนั้นคือพระเจ้าหลุยส์ที่ 14ทรงสร้างปราสาททริอานอนเดอ พอร์สเลนในปี 1670 ซึ่งถือเป็นอาคารในสไตล์ชินัวเซอรี่หลังแรกในยุโรปสร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับมาดามเดอ มงเตสปองภรรยาของขุนนางที่เป็นชู้รักของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14และต่อมากลายมาเป็นสนมเอกคนโปรดผู้ทรงอิทธิพลการสร้างปราสาทได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจดีย์กระเบื้องเคลือบแห่งนานกิง1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางในสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งสูง79 เมตรมีด้วยกัน9ชั้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงยุโรปสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมในศิลปะจีนแต่ในขณะนั้นฝรั่งเศสยังไม่สามารถผลิตกระเบื้องเคลือบพอร์สเลนคุณภาพดีได้เหมือนกับในเมืองจีนทำได้แค่เพียงกระเบื้องเคลือบดินเผาที่ทาสีน้ำเงินขาวดูคล้ายเครื่องลายครามแต่เมื่อต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวจัดพระราชวังจึงแตกร้าวและเสื่อมสภาพลงหลังสร้างเสร็จเพียง17 ปีก็สั่งให้รื้อถอนปราสาทแห่งนี้พร้อมกับความรักต่อนางสนมที่จืดจางลงจากข้อหาวางยาพิษและทำเสน่ห์ส่วนพฤกษศาสตร์คิวในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษยังมีเจดีย์จีน10 ชั้นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเจดีย์กระเบื้องเคลือบแห่งนานกิงแต่สร้างจากอิฐสีเทาสูง49 เมตรประกอบไปด้วยบันได253 ขั้นสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1762 ตามสมัยนิยมในขณะนั้นโดยเซอร์วิลเลียมแชมเบอร์สถาปนิกชาวสกอตเชื้อสายสวีเดนซึ่งเคยเดินทางมายังเมืองจีนหลายครั้งและชื่นชอบความเป็นจีน
ได้สร้างอาคารจีนหลายหลังรวมทั้งเจดีย์ขนาดใหญ่ถวายให้กับเจ้าหญิงออกัสตาผู้ก่อตั้งสวนแห่งนี้ที่ทรงประสงค์ให้มีสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ประจำสวนเจดีย์แห่งนี้ยังมีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เนื่องจากเป็นพื้นที่ปิดจึงใช้เป็นที่ทดลองระเบิดควันที่ระดับความสูงจากชั้นต่างๆเพื่อประเมินทิศทางและการฟุ้งกระจายมีการเจาะรูพื้นของเจดีย์แต่ละชั้นให้ทะลุถึงกันเพื่อความสะดวกในการลำเลียงระเบิดนอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับมังกร80ตัวที่ประดับอยู่บนหลังคาเจดีย์ว่าพระเจ้าจอร์จที่ 4กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ทรงมีนิสัยใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจึงได้นำมังกรไปขายเพื่อนำไปใช้หนี้การพนันอย่างไรก็ตามเจดีย์แห่งนี้ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ในปี 2018 และคาดว่ามังกรน่าจะผุพังไปตามกาลเวลาจึงมีการสร้างมังกรขึ้นมาใหม่ด้วยการใช้เทคโนโลยีการพิมพ์3มิติผสมกับการแกะสลักไม้มีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจดีย์ต้นตำรับที่นานกิงถูกทำลายลงราบเป็นหน้ากรองด้วยสาเหตุจากการเกิดกบฏไท่ผิงในช่วงศตวรรษที่ 19อย่างไรก็ตามปัจจุบันทางการจีนได้สร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่บนพื้นที่เดิมออกแบบและใช้วัสดุก่อสร้างร่วมสมัยกลายเป็นเจดีย์สัญลักษณ์ประจำเมืองที่ผสมผสานกันระหว่างความเก่าแก่และความทันสมัยที่เมืองไบรตันทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษมีพระราชวังหลวงริมทะเลที่มีหน้าตาแตกต่างจากวังยุโรปทั่วไปเรียกตามภาษาชาวบ้านก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างฝรั่งแขกและจีนสถาปัตยกรรมด้านนอกดูคล้ายกับมัสยิดของมุสลิมแต่ในขณะที่การตกแต่งภายในมีความเป็นจีนหรือชิโนเซอรี่อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานภาพเขียนสีวอลเปเปอร์บนผนังในห้องต่างๆอย่างห้องจัดเลี้ยงและห้องบรรทมมีทั้งภาพวาดของบุคคลต้นไม้ดอกไม้และนกด้วยเทคนิคการใช้สีในสไตล์ตะวันออกเสริมด้วยของตกแต่งทั้งประติมากรรมตุ๊กตาและแจกันจีนตัววังเริ่มสร้างในปี 1783 ตั้งแต่สมัยพระเจ้าจอร์จที่ 4ยังคงเป็นเจ้าชายขณะพระชนสาเพียง 21 ปีเพื่อไว้ทรงพระสำราญและมีการตกแต่งเพิ่มเติมเรื่อยมาตลอดรัชสมัยของพระองค์เน้นความหรูหราเป็นหลักสะท้อนตัวตนของยุครีเจนซีซึ่งมาจากคำว่า Prince Regent ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระราชบิดาคือพระเจ้าจอร์จที่ 3ไม่เพียงแค่ในราชวงศ์อังกฤษความนิยมในชิโนเซอรี่เผยแพร่ไปยังกลุ่มชนชั้นสูงอย่างเครดอนเฮาส์คฤหาสน์ประจำตระกูลเวอร์นีในเขตบักกิงแฮมเชียร์ที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นหลายชั่วอายุคนมีห้อง Chinese Room ห้องที่ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักและเครื่องเคลือบแบบจีนอย่างประณีตและวิจิตรบรรจงสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 18สะท้อนให้เห็นถึงความหลงไหลในวัฒนธรรมจีนของผู้เป็นเจ้าของปัจจุบันเปิดให้เข้าชมพร้อมกับห้องที่เคยเป็นที่พักของ Florence Nightingale สตรีผู้บุกเบิกการพยาบาลสมัยใหม่ซึ่งเคยมาพำนักที่นี่ในฐานะญาติของเจ้าของคฤหาสน์เฟเดริกมหาราชกษัตริย์แห่งปรัสเซียก็ได้โปรดให้สร้างอาคารที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมจีนขึ้น2หลังในส่วนของพระราชวังฤดูร้อนซองซูซีซึ่งปัจจุบันอยู่ในเมืองพอสดามของเยอรมนีภายใต้การควบคุมของสถาปนิกชาวเยอรมันชินิสเชอร์เฮาส์หรือบ้านจีนออกแบบโครงสร้างให้เป็นทรงโค้ง3วงซ้อนกันหรือแทรปฟัวแบบโกธิกมีเสาหินทรายหลัก4เสาเคลือบทองตกแต่งด้วยการใช้ลูกเล่นแบบผสมผสานระหว่างศิลปะจีนเข้ากับศิลปะร็อกโคโค่ทั้งรูปปั้นเคลือบทองเป็นนักดนตรีจีนและภายในมีภาพเขียนสีเฟรสโกที่ได้รับอิทธิพลจากจีนทั้งรูปต้นไม้ดอกไม้นกและชาวจีนอยู่โดยรอบโดยใช้เวลาสร้างนาน9ปีจึงแล้วเสร็จนอกจากนี้ยังมีดราเคนเฮาส์หรือบ้านมังกรเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมลูกผสมดูแปลกตาสูง4ชั้นสร้างขึ้นในปี 1772 ตกแต่งหลังคาทรงเว้าด้วยมังกร16ตัวออกแบบให้ใช้งานได้เฉพาะชั้นล่างสำหรับเป็นห้องจัดเลี้ยงที่มีห้องครัวก่อนจะทิ้งร้างปราศจากการดูแลและปัจจุบันกลายมาเป็นร้านอาหารที่เปลี่ยนมือเจ้าของมาแล้วหลายรายความนิยมในศิลปะจีนยังข้ามทะเลบอลติกไปยังสวีเดนในรูปแบบของชินาสล็อตหรือพระตำหนักจีนภายในเขตพระราชฐานดรอตนิงโฮมในกรุงสต็อกโฮล์มเป็นอาคารลูกผสมที่ดูแปลกตาระหว่างชิโนเซอรี่กับร็อกโคโค่ประกอบไปด้วยอาคารหลายหลังโดยส่วนที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันเป็นอาคารที่สร้างแล้วเสร็จในปี 1769 ประกอบไปด้วยอาคารใหญ่น้อยหลายหลังตามวัตถุประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกัน
จุดเริ่มต้นมาจากการที่กษัตริย์อดอล์ฟ เฟเดริกโปรดให้สร้างพระตำหนักหลังใหม่พระราชทานเป็นของขวัญครบรอบวันพระราชสมภพ 34 พรรษาของพระราชินีโลวิซา อูลิกาในวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 1753 ตามกระแสพระราชนิยมจีนที่ปรากฏทั่วไปในยุโรปที่กำลังเป็นแฟชั่นในขณะนั้นโดยเป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่ปิดเป็นความลับในครั้งแรกเป็นพระตำหนักที่สร้างด้วยเป็นไม้อาคารจึงไม่แข็งแรงผ่านไปเพียงแค่ 10 ปีก็ผุกร่อนในที่สุดก็โปรดให้รื้อและสร้างใหม่ทั้งหมดโดยใช้เวลานานถึง 6 ปีจึงแล้วเสร็จสมบูรณ์โดยที่ภายในตกแต่งด้วยศิลปะวัตถุเครื่องเรือนที่นำเข้ามาจากประเทศจีนงดงามราวกับเทพนิยายจำลองเอาบรรยากาศของเมืองจีนมาไว้ในสวีเดนกระแสความนิยมจีนยังไปปรากฏในอิตาลีที่เมืองปาเลโมบนเกาะซิซิลีอาคารที่หลังคาส่วนบนเป็นทรงเจดีย์นี้มีชื่อว่าปาลาซีนาชิเนเซแปลเป็นไทยได้ว่าพระราชวังจีนเป็นการออกแบบผ่านการตีความเป็นจีนผ่านสายตาของจูเซปเป้ เวนาซิโอ มาวุเครียสถาปนิกที่เดิมสร้างอาคารหลังนี้ให้กับขุนนางท้องถิ่นต่อมาเมื่อพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่ 3 แห่งซิซิลีและครอบครัวทรงลี้ภัยจากการรุกรานของฝรั่งเศสมายังเมืองนี้และพบอาคารหลังนี้โดยบังเอิญด้วยความประทับใจอย่างมากจึงทรงตัดสินใจซื้อทรัพย์สินและที่ดินโดยรอบแล้วจึงดำริให้ปรับปรุงอาคารให้สมพระเกียรติความเป็นชิโนเซอรี่ยังปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านภาพเขียนสีเฟรสโกบนเพดานที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจีนเป็นผลงานอันน่าทึ่งของจิตรกรต่อมาในปี 1861 เมื่อมีการรวมชาติอิตาลีและซิซิลีพระราชวังจีนแห่งนี้จึงกลายเป็นสมบัติของราชวงศ์ซาวอยและปัจจุบันเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์วิทยาแห่งซิซิลีในช่วงศตวรรษที่ 19 ชาวยุโรปเริ่มเสื่อมความนิยมในจีนโดยเฉพาะจักรวรรดิอังกฤษซึ่งเสียเปรียบทางการค้าอย่างหนักกับจีนจึงแก้ปัญหาด้วยการแนะนำให้จีนได้รู้จักกับพืชเสพติดชนิดใหม่นั่นคือฝิ่นทำให้ราชวงศ์ชิงอ่อนแอลงเรื่อยๆตั้งแต่ชาวบ้านขุนนางใหญ่น้อยและชนชั้นสูงล้วนติดฝิ่นนำไปสู่การพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นถึง 2 ครั้งเศรษฐกิจจีนตกต่ำลงเรื่อยๆกองทัพอังกฤษและฝรั่งเศสได้บุกเข้ามายังกรุงปักกิ่งเผาทำลายพระราชวังและปล้นเอาสมบัติล้ำค่าขนกลับไปยังยุโรปในปี 1863 จักรพรรดินีอูเจนีในจักรพรรดินโปเลียนที่ 3 กษัตริย์องค์สุดท้ายของฝรั่งเศสจัดตั้งพิพิธภัณฑ์จีนในปราสาทชาโตเดอฟอนแทนเบลอจัดแสดงทรัพย์สมบัติที่นำมาจากประเทศจีนช่วยจุดกระแสความนิยมจีนที่จืดจางลงให้กลับมาอีกครั้งในฝรั่งเศสชิโนเซอรี่ในยุคหลังกลายมาเป็นสไตล์ที่ดูหรูหราดัดแปลงโดยเติมรสนิยมของความเป็นฝรั่งเศสและญี่ปุ่นผสมเพิ่มเข้าไปทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับดีไซเนอร์ในการออกแบบงานศิลปะสำหรับชีวิตประจำวันยังการตกแต่งภายในเช่นเฟอร์นิเจอร์และแฟชั่นเครื่องแต่งกายที่มีกลิ่นอายของตะวันออกผสมกับตะวันตกเป็นสไตล์ของชิโนเซอรี่อย่างที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ